แล้วก็มาอยู่กันที่ไหนไม่รู้อู้เห็นเครื่องบินไหมเนี่ยที่เนี่ยมีนกเต็มเลยอ่ะแล้วก็ให้อาหารกันอยู่งั้นเดี๋ยวเราไปให้อาหารกันดีกว่าโอ้ยจะเป็นอาหารมาเดี๋ยวเราจะให้มันเดี๋ยวดีกว่าเอาอาหารมานี่อาหารแล้วเป็นถุงเลยเดี๋ยวให้ดูนี่ไปเลยมองมานี่ไม่มารู้หนูกันแล้ว นี่ไปนู่นแล้วอันนี้เยอะเหมือนเราเป็นคนน่ารักแล้วนกมาลุมกันก็ไม่ใช่ปะนี่มาตรงนี้มาตรงบ้านตอนนกคือแบบเนี่ยเห็นไหมมีอาหารเราจะให้เนื้อซะว้าย ข้างหลังเราด้วยนะมา ก็คือใครอยากให้อาหารนกให้อาหารปลามันก็จะมีสระบ่อปลาเอามาให้ด้วยเนี่ยมันก็จะมีนกเต็มเลยให้ปลาได้โอเคเดี๋ยวเราไปให้ปลาบ้างดีกว่าแล้วก็จะให้อาหารปลากันเดี๋ยวให้ดูนี่ก็คือน้องเฟิร์สบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายนี่เลยก็1 2 3นี่เลยให้นกบ้างให้นกอ้าวนี่ปลาเต็มเลยให้ไม่หมดเลยให้หมดเลยปลาดุกมันกระจายน้ำใส่หมดแล้วนี่เลยก็เรากำลังจะเดินกลับกันนะเนี่ย